ช่อง nonni.com อีกแล้วนะคะจำกันได้ไหมก็คือยังไม่ชินกับหน้าตัวเองเหมือนเดิมนะคะจากที่ลิซ่านะคะเพิ่งปล่อย MV ใหม่ไปใช่ไหมเป็น MV โซโล่เดี่ยวลาลิสานะคะคือแบบลาลิซาเลวิลาลิซาเลวิคือปังไม่ไหวแล้วทุกคนน่าจะเห็นแบบโปสเตอร์ MV นะที่แบบคือสวยมากๆเลยนะคะเป็นแบบรูปอย่างนี้เนาะใช่เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูปริ้งและที่เห็นคือเล็บเด่นมากๆเลยนะคะเป็นเล็บแบบยาวเล็บปลอมติดเพชรอะแล้วคือสวยมากๆเลยแล้วก็เลยเกิดไอเดียเราจะมาลองใช้ชีวิตแบบเล็บยาว1 วันนะคะเราได้ทำการไปซื้อเล็บปลอมนะคะแล้วจะมาลองติดกันแบบพี่ลิซ่านะคะอันนี้ก็คือแบบเป็นอินสปิเรชันเล็กๆคือเราอยากรู้ไงว่าคนที่แบบเขาต่อเล็บแบบต่อเล็บยาวๆอย่างเงี้ยจะใช้ชีวิตยังไงแล้วมันจะใช้ชีวิตลำบากกว่าคนทั่วไปไหมก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะค่ะมาแล้วนะคะนี่ก็คือเราได้ทำการสั่งเล็บปลอมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ดูความยาวนะให้ดูปกติก่อนไซส์ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่เราสั่งมาเป็นลายแบบว่าแคร์แบร์อันนี้ก็จะเป็นเล็บปลอมแบบยาวนะคะทุกคนให้ดูคือมันยาวมากๆเลยแบบยาวมากอันนี้เป็นแบบยาวที่สุดในร้านแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาลองติดกันดีกว่านะคะว่าจะเป็นยังไงเป็นการติดเล็บปลอมที่แบบยาวมากๆครั้งแรกเลยนะคะอันนี้ก็คือเป็นเล็บปลอมนิ้วโป้งไซส์ปกตินะคะส่วนอันนี้ก็คือไซส์ยาวจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบมันยาวออกมาเยอะมากเลยทุกคนนี่นะคะทางร้านเขาก็แถมอันนี้มาให้นะคะเป็นกาวแล้วก็อุปกรณ์ติดเล็บนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่ากันเลยค่ะมาค่ะเข้าสู่ช่วงนนนี่ซาลอนนะคลิปนี้ก็ถ่ายเองนะคะอาจจะแบบลำบากหน่อยแล้วแบบยิ่งติดเล็บปลอมไปเราจะรอดไหมอะแล้วก็ตะไบเล็บก่อนนะคะให้เล็บมันล่านๆนิดนึงเนาะมันจะได้แบบติดง่ายขึ้นแล้วก็หยอกกาวลงไปบนเล็บปลอมนะคะแล้วก็มาแปะเลยนี่นะคะได้แล้วเล็บแรกรู้สึกไม่ชินเลยรู้สึกแบบยาวมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราติดให้ครบทุกเล็บแล้วเดี๋ยวมาดูดีกว่าตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าเริ่มหยิบจับอะไรยากแล้วว่าขนาดแค่ติดเล็บอีกข้างนึงยังลำบากเลยแอบสวยนะทุกคนคือเอาจริงมันสวยมากแต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะแบบใช้ชีวิตลำบากไหมนะคะแต่ที่รู้ก็คือยาวมากทุกคนอ่ะให้ดูใกล้ๆนิ้วโป้งนะคะนี่อย่างนี้เลยบางทีแบบกำมืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบชนกันเองประมาณนี้เลยโอเคสิ่งแรกที่เราอยากจะทำเลยนะคะหลังจากที่เราต่อเล็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็คือการทำอย่างนี้เข้าสู่ช่วง ASMR นะคะบีบสกูชี่นะคะตอนเด็กคือใฝ่ฝันอยากแบบต่อเล็บแล้วก็บีบสกูชี่มาเดี๋ยวเรามาลองบีบกันนี่อุ้ยมันเป็นการบีบสกูชี่ที่แบบสวยมากเลยอะว้าทุกคนเล็บจะหลุดเล็บหลุดไปแล้วโอเคเดี๋ยวติดกาวเพิ่มก่อนภารกิจต่อมานะคะเราจะมาเปลี่ยนเคสโทรศัพท์กันนะนี่อันนี้ก็จะเป็นเคสเก่าของเรานะคะเปลี่ยนเป็นอันนี้ละกันสีจะได้แบบดูแบบเข้ากับเล็บหน่อยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะเคสกันดูว่าจะรอดไหมทุกคนเอาจริงมันเอาไม่ออกทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้เพราะมันติดเล็บอ่ะเนี่ยออกมาข้างหนึ่งแล้วรู้สึกเหนื่อย 5 minutes later โอเคได้แล้วด้วยสุดแล้วก็แกะเคสโทรศัพท์ออกมาได้แล้วนะคะอย่างยากลำบากเลยมาเปลี่ยนเคสกันตอนใส่ก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะแค่ใส่เฉยภารกิจแรกนะคะก็โอเคอยู่ต่อมาตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง29แล้วนะคะเดี๋ยวจะลงไปกินข้าวเที่ยงกันดีกว่าเนาะเพราะว่าหิวมากไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยก่อนอื่นนะคะปัญหาของคนจัดฟันใสก็คือการถอดอุปกรณ์จัดฟันนั่นเองหรือว่าที่เรียกว่าเทรย์นะคะซึ่งเราก็ต้องใช้มือของเราอะแงะออกมานะแต่ว่าเราติดเล็บปลอมอย่างเงี้ยเราจะแงะออกไปยังไงโอ้ my god เดี๋ยวขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันโอเคมาแล้วค่ะมาเริ่มแกะกันอย่างแรกเราต้องดึงยางออกก่อนนะคะที่มันเกี่ยวอยู่นะยางนิดโอเคได้แล้วแกะยางอีกขั้นนะคะ
อ้คือแค่ตอนแกะก็ยากแล้วว่าถ้าตอนใส่จะเป็นยังไงยางออกมาแล้วนะครับต่อมาขั้นตอนที่ยากที่สุดเลยก็คือการแกะฟันนั่นเองนะมาเริ่มกันเล็บหลุด เล็บหลุดอ่ะโอ้ยเดี๋ยวขอตัวไปติดกาวก่อนนะคะลำบากจริงๆเล็บก็ต้องติดฟันก็ต้องแกะจะหาทำอ๋อเฮ้ยหนังติดกระเด็นทุกคนโอ้ my god ตอนนี้เกิดปัญหาใหญ่นะคะกาวมันติดหนังอะทำไงอะตกใจมากนึกว่าหนังจะขาดนะเมื่อกี้ คือเมื่อกี้นิ้วมันติดกัน2 นิ้วเลยอะตกใจหมดเลยอ่ะแล้วเล็บหายไปไหนนะอ๋อทุกคนโอ้ my god เล็บมันแล้วทิชชู่ไปติดแทนจบไหมข้อนี้เนี่ยยกเลิกไหม 5 minutes later. มาค่ะหลังจากที่แบบเครียดกับเล็บทะเลาะกับเล็บอยู่นานเราจะมาแกะฟันกันวันนี้เราจะได้กินข้าวไหมเฮ้ยมันแกะได้ทุกคน คือแบบแค่ใช้เล็บแงะเข้าไปเลยอะปวดมาก เนี่ยในสุดเราก็แกะฟันได้นะ คือตอนแรกคิดว่าจะแบบแกะไม่ออกแล้วจริงๆ โอเคเราลงไปกินข้าวกันดีกว่านะคะไปดูกันว่าวันนี้จะกินอะไรแล้วก็จะใช้เล็บได้รอดไหมไปกันเลยค่ะแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราจะกินอันนี้กันข้าวปลาแซลมอนนึ่งมะนาวนะคะนี่เลยวิ่งมาแล้วเป็นกล่องแบบนี้เลยอะโอ๊ยเปิดไม่ออกคือทุกอย่างจะต้องใช้แบบนิ้วนะคะห้ามแบบให้โดนตรงเล็บเลยเพราะเล็บมันแบบไม่มีแรงเลยโอ้ได้แล้วเหมือนจะเป็นข้าวกล้องด้วยนะนี่ว้าวเดี๋ยวเอาไปเวฟกันระหว่างรอเวฟนะคะจะมากินชากันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเปิดฝาขวดได้ไหม คือแค่ธรรมดาก็เปิดไม่ได้แล้วอะแล้วนี่คือติดเล็บอีกอะโอ้คือลำบากมากไม่ได้จริงทุกคนหนูว่าเปิดไม่ได้นะคะทุกคนต้องให้แม่เปิดให้ได้เดี๋ยวเย่ภารกิจเปิดฝาขวดน้ำไม่ผ่านคือจริงๆก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วแหละถึงติดเล็บหรือไม่ติดเล็บก็เปิดไม่ได้นี่เวฟเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือเป็นข้าวขาวผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะแล้วก็เป็นแซลมอนย่างมะนาวหรือเปล่าเลมอนอะไรสักอย่างนี่แหละเดี๋ยวมากินกันเฮ้ยได้จับช้อนส้อมได้นะคะถือว่ากินข้าวไม่มีปัญหาอะไรนะคะเยี่ยมเนี่ยค่ะกินข้าวก็คือปั่นวิวไปด้วยสวยมากทุกคนเนี่ยไปดูMVกันนะคะเล็บก็คือปังมากๆเลยถ้าสังเกตดีๆดูดิโอ้ my god คือเล็บปังมากตุ้งติ้งสุดกินข้าวเสร็จแล้วนะคะตอนนี้หน้าม้าคือไปหมดแล้วแล้วก็แบบว่าใช้เล็บแหวกเอามันก็ดูแบบรู้สึกว่าเล็บมันข่วนหน้าเราจะเลือกกันค่ะว่าเราจะกินอะไรเนี่ยเลือกไม่ถูกระหว่างโมจิสตรอเบอรี่กับ M&M อะไรดีกินทั้ง2 อย่างเฮ้ยอันนี้แกะง่ายนะคือเล็บมันยาวมากจริงๆจนแบบวางของไว้ได้อะดูดิโอ้ยก็กินเลยกินนมต่อนะคะดูกันเปิดฝาได้ไหมเฮ้ยอันนี้เปิดได้ปัญหาก็คือมันมีกระดาษอยู่ข้างบนอีกอะแกะกระดาษไม่ออกอะใช้นิ้วเจาะเลยได้ปะเล็บจ้าเอาไปให้แม่แกะมาให้นะคะกินอันนี้ต่อได้อยู่ทุกคนอันนี้มันแกะไม่ยากมากดูน้องอร่อยทุกคนอันนี้คือดีมากไปฝึกทำกินขนมเสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อมาจะมาเล่นกับมินนี่กันดูว่ามินนี่จะตื่นเต้นกับเล็บของเราไหม นี่นะคะมินนี่กำลังนอนสบายอยู่ในบ้านเลยมินนี่โอ้โหมินนี่สนใจหน่อยสิสนใจหน่อยเฮ้ยทุกคนมินนี่จะตะปบเล็บเรามึนอ้าวมินนี่จะตะปบอ่ะดูดิทุกคนโอ้ไม่เล่นด้วยแหละ
เดี๋ยวจะขึ้นข้างบนกันนะคะ ต่อมาปิดแอร์เล็บก็มีประโยชน์นะเนี่ยมาแล้วครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาบนห้องแล้วโอ๊ยขนาดตั้งกล้องยังตั้งลำบากเลยโอเคเดี๋ยวตอนนี้จะมาตอบคอมเมนต์ใน YouTube กันนะคะคลิปใหม่ที่เพิ่งลงไปนะเราจะใช้แว่นพิมพ์อันนี้นะคะไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมกับเล็บยาวทุกคนไม่รู้ว่ามันจะพิมพ์ได้ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกันเปิดคอมก่อนนี่ค่ะทุกคนคลิปนี้เลยนะคะที่ยังไม่ไปดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ตรงตัวไอนะทุกคนกดไปดูกันได้เลยเหตุผลที่ย้ายโน้ตบุ๊กมาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่านี้ก็คือเป็นโคมไฟนะคะคือยังเห่อะไม่หายนี้แบบพรีมาจากเกาหลีทุกคนแสงสว่างดีมากดูดิดีมากทุกคนดูปรับความสว่างได้แค่จับเมาส์ก็คือลำบากแล้วนะคะนี่ เล็บก็คือน่ากลัวมากแล้วนิ้วก้อยมันก็จะชนกับแบบโต๊ะนะคะคนคือมันพิมพ์ไม่ได้เลยอ่ะกดไปไม่ได้เลยโอ้ my god ยากมากอ่ะเดี๋ยวเราจะลองใช้เล็บพิมพ์เอาเลยนะคะใช้เล็บพิมพ์ได้อยู่ทุกคน เล็บก็จะมีความตกล่องนิดนึงลำบากมากอย่าหาทำนะคะพิมพ์ดีดคือไม่ได้จริงโอเคสรุปพิมพ์ดีดเหมือนจะไม่รอดเดี๋ยวเรามาเรียนกันดีกว่านะคะนี่อยู่นี้จะเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันคือแค่เปิดหนังสือก็ยากแล้วอะทุกคนเฮ้ยทุกคนพอกำมืออะเล็บมันทิ่มมืออะอย่างเงี้ยจะเขียนยังไงอะก็ต้องแบบทำนิ้วอย่างเงี้ยนี่คือแบบใช้เขียนหนังสือแทบไม่ได้เลยนะคะทุกคนลายมือก็จะแบบเละมากตอนนี้เราก็มานั่งลิสต์คำถามนะคะที่เปิดโพลไปใน IG nonni.com let's go youtuber นะคะแล้วก็แฟนเพจ Facebook nonni.com นะเป็นคลิป Q&A นะคะเกี่ยวกับโรงเรียนอินเตอร์นะเพราะว่าเราก็เปิดเทอมมาได้แบบเดือนกว่าๆแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะมาตอบ Q&A กันว่าแบบหลายคนสงสัยเรื่องอะไรอยากรู้อะไรเกี่ยวกับโรงเรียนอินเตอร์แบบแตกต่างจากโรงเรียนไทยยังไงหรือว่ามีเรียนยากไหมหรืออะไรยังไงนะคะก็รอติดตามคลิปได้เลยนะคะกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะเดี๋ยวตอนนี้จะมานั่งลิสต์คำถามที่จะเอาไปตอบอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเวลา6:09 นาทีแล้วนะก็คือแบบว่าหลังจากที่เลือกแบบคำถามเสร็จนะคะก็มาเรียนต่อเลยแล้วก็เรียนยาวมาเลยนะคะประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะคะนี่เลยก็คือข้างนอกแบบมืดแล้วอะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลงไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะมีอย่างหนึ่งที่อยากลองก็คือเขาบอกว่าคนที่ต่อเล็บยาวเนี่ยจะหยิบเหรียญไม่ได้นะคะทำแบบทำเหรียญตกแล้วจะหยิบไม่ได้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าเราจะหยิบได้ไหมนะอันนี้นะคะสมมติว่าเหรียญตกบนพื้นโอเคเราจะมาลองหยิบกันเฮ้ยนี่ทำไมมันหยิบไม่ได้อะทุกคนคือเราต้องใช้นิ้วก็ไม่ได้อยู่ดีอะเฮ้ยได้แล้วทุกคนได้แล้วเดี๋ยวลองใหม่นี่ได้สรุปว่าหยิบเหรียญได้นะคะโอเคถือว่าแบบเราก็พอหยิบเหรียญได้อยู่นะเดี๋ยวเราลงไปกินข้าวข้างล่างกันดีกว่านะคะแล้วมาดูกันว่าตอนลงสกินแคร์เนี่ยเราจะสามารถแบบทาครีมอะไรได้ไหมเนาะพอเล็บมันยาวมากๆเลยก็ไปดูกันค่ะค่ะเย็นนี้นะคะเราจะมากินมาม่าดีกว่าเอาไหนดีนี่แล้วกันรสใหม่มาม่าเกาหลีตอนนี้ก็ต้มน้ำอยู่นะคะเรามาแกะมาม่าเมื่อกี้เกิดอุบิเหตุนะคะเล็บหลุดไปเนื่องจากตอกไข่เมื่อกี้ก็คือเล็บนิ้วโป้งหลุดออกมาแล้วนะนะคือจริงมันก็แบบคล้ายกับกองเหยียบภูอันเก่าที่เป็นคาโบนาร่าแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นครีมคาโบนาร่าก็มีความครีมๆมานิดนึงจริงๆรสชาติแบบคล้ายกันมากก็คือเมื่อกี้คะแนนสอบเพิ่งอัพเลยนะคะ wow. เป็นแบบสอบย่อยสอบแบบสอบหลังเรียนอะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่คือที่เนี่ยตัด
A ที่ 90% นะคะแปลว่าของเราอะสอบไป 20 ข้อนะคะ เต็ม 20 เราต้องได้ 18 ขึ้นไปเราถึงจะได้เกรด A คือผิดได้แค่2 ข้อ วิชา biology นะคะชีวะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่ได้เกรด A นะคะคือได้ 18 เต็ม 20 นะคะก็คือ 90% เป๊ะกินมาม่าต่อได้สบายใจแล้วโอเคก็ถือว่ายังแบบได้เกรด A อยู่นะคะฮัลโหลขึ้นมาบนห้องแล้วนะคะก็คือกินข้าวเสร็จปากสิ้นเลยเดี๋ยวจะมาเช็ดเครื่องสำอางกันซึ่งระหว่างทางที่ขึ้นมาเมื่อกี้เล็บหลุดไปอีกอันนึงแล้วทุกคนนี่นิ้วกลางข้างซ้ายหลุดไปแล้วไม่เป็นไรเราจะจบวันแล้วทุกคนจริงๆมันก็เช็ดได้อยู่นะก็ไม่มีปัญหาอะไรนะแค่เราจะต้องทำมือให้มันอย่างเงี้ยแต่ว่าเล็บอะมันจะเกี่ยวหน้าเราก็เลยต้องดัดมือให้มันแหง่ขึ้นนิดนึงเช็ดเครื่องสำอางเสร็จแล้วจะไปอาบน้ำนะคะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนลงสกินแคร์ว่าจะยากแค่ไหน 1 hour later. มาแล้วค่ะก็คืออาบน้ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนเลยกว่าจะแบบถอดกางเกงได้ก็คือนานมากโหเล็บมันแบบยาวมากทุกคนโอเคเราจะมาทาสกินแคร์กันนะคะภารกิจสุดท้ายของวันนี้แล้วเราจะใช้มือข้างนี้ทาแล้วกันเนาะว่าเล็บยังอยู่ประเด็นคือจะควักครีมออกมาจากกระปุกยังไงแบบอย่างนี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเล็บมันจะทิ่มลงไปแล้วก็ต้องใช้เล็บนี่แหละควักออกมาแบบนี้ใช่ปะ ซึ่งลิปมันก็แบบกระปุกเล็กด้วยนะเราจะทายังไงนะได้แล้วทุกคนก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการใช้ชีวิตด้วยเล็บยาว 24 ชั่วโมงนะคะแบบพี่ลิซ่าไม่รู้ว่าเหมือนไหมแต่ว่าที่สำคัญคืออย่าหาทำ จริงๆมันก็แบบไม่ได้ลำบากขนาดนั้นนะมันก็จะมีบางอย่างที่แบบเราทำไม่ได้นะคะอย่างเช่นเปิดฝาขวดน้ำหยิบของหรือว่าแกะกระดุมอะไรเงี้ยมันก็จะแบบยากลำบากนิดนึงเนาะแต่ว่าก็ถือว่าผ่านมาได้นะคะ1 วันแล้วบางคนเขาก็แบบใช้ชีวิตแบบเล็บยาวอย่างนี้ปกติเลยนะคะบางคนก็แบบต่อยาวกว่านี้อีกเนาะอันนั้นเขาก็ถือว่าแบบเก่งมากๆเลยแต่เราแค่1 วันก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกแบบไม่ไหวแล้วเขียนหนังสือก็ไม่ได้พิมพ์ดีก็คือไม่ได้เลยนะคะก็ต้องขอจบชาเลนจ์เพียงเท่านี้นะคะก็สนุกดีนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้เรามาทำชาเลนจ์อะไรอีกก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะโอเควันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย